สวัสดีครับ CHM นะฮะวันนี้ก็หายไปนานวันนี้กลับมาละนะครับจะกลับเริ่มมาทำคลิปที่ผมไปหายไปไม่ได้ไปไหนนะผมไปวางแผนใหม่หมดว่าเราจะต้องทำคลิปยังไงมีเทมเพลตยังไงเพื่อให้คลิปมันดีขึ้นแล้วก็ใช้อุปกรณ์ให้มันเอฟเฟกตีฟมากที่สุดนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับรอกตัวหนึ่งที่เนื่องจากผมต้องเท้าความนิดนึงผมคือพอดีผมไปค้นรูปเก่าๆที่ผมตกปลาสมัยก่อนแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่ามันก็เป็นงานอดิเรกที่ผมชอบงานหนึ่งเลยนะที่แบบสมัยนั้นคือผมไปนั่งอยู่ร้านตกปลาเช้ายันเย็นอะสมัยม.1 ม.2 ม.3เลิกเรียนคือไปนั่งอยู่ร้านตกปลาที่จังหวัดตรังนั่งเช้าเย็นจนแบบว่าล้างลอกเป็นบิ้วคันเป็นซ่อมคันเป็นขายของให้เขาด้วยนะฮะก็เจ้าของร้านก็เป็นอาจารย์ผมเองนะฮะก็เป็นอาจารย์สอนตกปลาผมแหละเป็นเซียนตกปลาที่ทางใต้คนหนึ่งก็นั่นแหละหลังจากที่เราไปเห็นรูปเราก็นึกถึงวันเก่าๆเราก็กลับมาเฮ้ยทำไมเราไม่กลับมาทำงานอดิเรกเดิมๆที่เราชอบนะครับย้อนกลับมาพูดถึงพอดีว่าผมไปได้ลอกตัวหนึ่งมาก็คือเจ้าเมทาเนียม 2020 นะฮะเป็นลอกหยดน้ำอะลอกหยดน้ำคือลอกผมไม่เคยมีลอกหยดน้ำมาก่อนนี่คือตัวที่2พูดถึงตัวที่2ตัวแรกคือ Black Max 4 ของอาบูนะครับมาพูดเนื่องจากว่าผมได้ตัว 2020 มาใช่ไหมแล้วก็มันกำลังจะมีตัว 2022 ออกมาคุณชูอ่ะเขามีคำถามมาถามผมว่าเฮ้ยทำไมยูไม่รอซื้อตัว 2022 ผมก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะที่จะเอามาแชร์กันว่าทำไมผมไม่รอซื้อ 2022 ทำไมผมซื้อ 2020 ก่อนอื่นเลยมาดูสเปคกันก่อนไม่ต้องดูสเปคอะเอาสิ่งที่แตกต่างกันเลยแล้วกันตัวเมทาเนียมอ่ะมันเป็นลอกนิยมของญี่ปุ่นตัวหนึ่งเลยนะครับที่คนญี่ปุ่นชอบใช้เนื่องจากมันเป็นลอกที่เขาเรียกว่า all rounder ก็คือมันตกได้ทั่วโลกทั่วไทยทั่วญี่ปุ่นเลยแหละพอพูดถึงข้อแตกต่างของ 2020 กับ 2022 นะฮะเมทาเนียมก็คือ1เรื่องน้ำหนักนะครับต่างกัน10 กรัม2เรื่องของเฟือง 2020 เป็นทองเหลืองเฟือง 2022 เป็นอลูมิเนียมผสม3เรื่องของสปูลตื้นกับลึกนะครับตัวใหม่จะตื้นกว่าจุสายได้น้อยกว่า3อย่างนี้เป็นข้อที่ผมเอามาพิจารณาข้อแรกผมตัดทิ้งเลยเรื่องน้ำหนักไม่มีผลกับผมเลย10 กรัมนะฮะบางคนอาจจะมีผลนะผมไม่รู้แต่ผมไม่มีผลเนื่องจากเมื่อก่อนผมใช้ลอกหนักๆมาเหมือนกันเลยผมใช้ลอกอาบู 6543 ตกทะเลมาตลอดนะฮะแล้วก็ใช้ TLD 20 ตอนออกทะเลนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักผมตัดทิ้งไม่ค่อยมีผลกับผมแล้วก็ด้วยการที่เราออกกำลังกายอยู่แล้วไม่มีผล2คือเรื่องของเฟืองทองเหลืองกับเฟืองอลูมิเนียมผสมในความคิดผมนะทองเหลืองน่าจะทนกว่าอลูมิเนียมเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกว่าเฮ้ยในซื้อลอกดีๆแพงๆทั้งตัวแล้วไปทองเหลืองดีกว่าจะได้ทนหน่อยซึ่งไม่รู้นะจริงๆทองอลูมิเนียมผสมของชิวาโน่อาจจะทนกว่าก็ได้แต่ว่าผมยังเชื่อมั่นในทองเหลืองนะครับ3เรื่องของสปูลตื้นกับลึกตื้นมันแน่นอนจุสายได้น้อยกว่านะครับผมมองว่าผมอาจจะตกทะเลด้วยอาจจะออกทะเลด้วยในอนาคตไอเมทาเนียม 2020 เนี่ยมันได้รับคอนเฟิร์มจากอะไรนะชิมาโน่อยู่แล้วว่ามันบอกว่ามันลงทะเลนะมันไฟกับทะเลเพราะฉะนั้นก็เอาออกทะเลได้เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราคงเอาออกทะเลด้วยแต่ว่าหลังจากออกทะเลก็ต้องกลับมาล้างนะบางคนไม่ล้างแล้วก็พอมันพังขี้เกลือกินอะไรก็บอกว่าเฮ้ยลอกมันไม่ดีมันไม่ทนมันไม่รองรับทะเลจริงๆไม่ใช่นะเพราะมันออกทะเลได้ใช่ไหมเพราะมันมองแล้วการจุสายได้เยอะขึ้นย่อมมีผลมากกว่ามีประโยชน์มากกว่า2ทองเหลืองผมมองว่าทองเหลืองทนกว่านะครับตัวเฟืองทองเหลืองทนกว่าน้ำหนัก10 กรัมไม่มีผลกับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือก 2020 ใครที่เล็งเมทาเนียมไว้ผมแนะนำว่าให้รอเมทาเนียมที่2022 ออกมาก่อนแล้วคุณค่อยไปซื้อ 2020 ซึ่งราคามันจะถูกลงแน่นอนนะมันนั้นของใหม่ออกมาของเก่าน่าจะถูกลงนะแต่มันอาจจะหายากนิดนึงนะครับก็แต่ถ้าใครทนไม่ไหวก็ซื้อไปเลย 2020 นะฮะหลังจากที่ลองไปตีมาอะไรมาลอกตัวนี้ผมก็มองว่าเฮ้ยโอเคในระดับหนึ่งเลยคือผมก็ไม่เคยเล่นลอกหยดน้ำมาก่อนซึ่งมาเล่นก็ Black Max 4 ตัวแรกนะครับเอาไปที่กาญจนบุรีเอาไปตกเล่นๆก็ไม่ได้ปลาเหมือนกันเพราะไม่เคยตกน้ำจืดมาก่อนนะฮะก็เห็นกลับมาเล่นก็ศึกษาเพิ่มเติมก็ตกน้ำจืดสนุกดีตกปลาช่อนปลาชะโดก็เลยลองไปใช้ซื้อ Black Max 4 มาก่อนซึ่งมันถูกเพราะว่าเมื่อก่อนผมชอบใช้อาบู 6543 ใช่ไหมผมก็เป็นแฟนอาบูแต่พอใช้ Black Max อ่ะผมมองว่าตัวนี้มันไม่คลาสสิกอ่ะเราชอบความที่อาบูมันคลาสสิกอ่ะ 6543 มันคลาสสิกนะฮะหรือว่าไอตัว 4543 มันคลาสสิกอ่ะผมชอบแนวนั้นมากกว่าผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเป็นลอกหยดน้ำมันดูทันสมัยเราก็เลยมาเล่นชิมาโน่ดูนะครับซื้อชิมาโน่จริงๆสั่งไดว่าไปด้วยนะแต่ยังไม่มาของยังไม่มานะฮะสั่งแบบพรีออเดอร์ไปนะครับก็เดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกเหมือนกันก็ลอกตัวนี้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ได้มาผมก็เอามาล้างใหม่หมดเลยนะแล้วผมก็ใส่อัจจาระบีใหม่ใส่ออยล์ใหม่จากความรู้ที่เรามีมาก่อนหน้านั้นที่เราไปนั่งเฝ้าร้านตกปลามานะครับก็มาทำจริงก็เรื่องของการล้างลอกเดี๋ยวอาจจะทำคลิปออกมาให้ดูเนาะว่าตัวเมทาเนียมมันล้างยังไงนะฮะ
ก็จะล้างแบบบ้านๆหน่อยนะสมัยนู้นสมัย20 ปีที่แล้วที่ผมอยู่ร้านตกปลามาเขาก็ล้างยังไงผมก็ใช้วิธีเดียวกันนะก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูย้อนกลับมาก็คือแนะนำสำหรับใครที่จะซื้อเมทาเนียมนะฮะก็ไม่ต้องรอ2022หรอกถ้าสำหรับผมนะผมว่า2020ดีกว่าสำหรับตัวผมนะซื้อได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันถูกลงก็รอราคานิดนึงหรือหาใน Shopee จริงๆมันมีอยู่ร้านนึงเขาเป็นร้านจากญี่ปุ่นที่มาเปิด Shopee ในไทยนะครับก็เขาก็มีเมทาเนียมหมุนซ้ายอยู่ก็ไปซื้อกันได้นะครับใน Shopee ในร้านนั้นประมาณนี้คร่าวๆนะครับก็ต่อไปนี้ช่องก็อาจจะมีงานอดิเรกเรื่องของตกปลามากขึ้นเพราะว่าคุณชูเขาก็สนใจคอนเทนต์ในช่องก็จะมีหลากหลายมากขึ้นนะครับก็จะมีทั้งรีวิวเทครีวิวอะไรแปลกๆอีกเยอะแยะเลยนะครับรีวิวเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการไปเที่ยวการอะไรนี่นะครับถ้าไงฝากช่องไว้ด้วยนะครับก็แค่นี้วันนี้ก็ประมาณนี้แค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ